เอ้าอ๋อนึกว่ากล้ามเดียวตกใจไม่แน่นเหรอค่อยๆลงได้หมดเอาออกก็ยากตัวไม่รอดแน่ ต้มมาสิ ตัวใหญ่ด้วย จะได้